สวัสดีชาวอดิเบตการ์เดียนทุกท่านวันนี้ไม่มีหมกเม็ดนะครับบอกหมดทุกอย่างเท่าที่ผมรู้เกี่ยวกับอนิเมะการ์เดียนเวพอนที่เราเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะอย่างแรกเลยนะครับเราจะเล่นเป็นสายเนโครแต่เราต้องไปเล่นวิสก่อนนะเริ่มต้นเล่นวิสก่อนเราจะมาพูดในเรื่องของสกิลก่อนแล้วกันนะครับสกิลเริ่มต้นมีให้คุณเลือกอยู่เป็นแบบ2เซตผมจะเล่นขึ้นเยือกแข็งกับสกิลนี้2สกิลนี้นะเริ่มต้นมาพอเราได้3เชื่อมเสร็จปุ๊บพอเราเวล4เนี่ยเราก็มาใส่หินเสริมนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นหินเสริมอื่นๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ตรงนี้ไอ้หินเสริมสีเขียวเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเริ่มต้นมันจะสามารถซื้อได้ไหมแต่น่าจะซื้อได้แหละสกิลนี้นะครับสำหรับเนโคน่าจะไม่ยากเย็นก็จะเป็นสกิลประมาณนี้ที่ใช้เริ่มต้นเล่นได้ถึงประมาณเวล20พอเราผ่านช่วงเวล20มาแล้วเนี่ยเราก็จะมาเล่นในส่วนของ SRS หรือไอหัวกะโหลกไฟเราก็จะมาเล่นในส่วนของตรงนี้พอเราโยกมาเล่น SRS เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปในเรื่องของหินเสริมนะครับหินเสริมก็จะใช้ก็จะเป็นมินเนี่ยนดาเมจแล้วก็มีรีสเปซส่วนลัดเลสเนี่ยเดี๋ยวให้เรามี4เชื่อมก่อนแล้วเราค่อยเอามาใส่ก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณอาจจะมาเล่นสกิลนี้แทนไอตัวลัดเลสก็ได้เหมือนกันนี่นะเป็นเซตนี้เราจะเล่นไปจนกว่าเลเวล28แล้วก็มาเล่นสกิลปลุกสเปกเตอร์เรามาเล่นสกิลปลุกสเปกเตอร์ใช่ไหมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของหินเสริมที่มันสามารถเสริมเข้ามาได้ปลุกสเปกเตอร์เนี่ยผมแนะนำเอาเป็นมินเนี่ยนสปีดนะครับมินเนี่ยนสปีดเนี่ยมันจะได้ตั้งแต่เลเวล18ละแล้วก็มินเนี่ยนไลท์นะครับเราต้องเพิ่มเลื่อนให้มันหน่อยก็จะใช้ประมาณ3เชื่อมนี้พอเลเวล31แล้วก็ไปหาหินสกิลเอลิเมนทัลอาร์มี่นะครับเอามาใส่ให้มันมีต้านธาตุแล้วมันก็จะทำให้มอนเวลาเราตีเนี่ยมันจะพ่ายแพ้แก่ธาตุด้วยอันนี้ดีมากเลยนะมันก็ถือว่าเป็นเพิ่มดาเมจให้มันเราก็จะเล่น2เซตนี้จนถึงเลเวล41ค่อยโยกมาเล่นในส่วนของอัญเชิญโกเลมซากศพแล้วเราให้ไปหาซื้อกระบองนี้ฮะช่วงแรกๆเรายังไม่ต้องซื้อของนะเราใช้เซตนี้ลงได้เลยเราใช้เซตเนี้ยเล่นไปเรื่อยๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องซื้อของไม่ต้องซื้ออะไรเลยแล้วเราก็เก็บพวกของที่มันดรอปแล้วเอาไปขายหาซื้ออันนี้มาให้ได้2อันหรือจะใช้อันเดียวไปก่อนเริ่มต้นแต่ผมแนะนำให้ใช้2อันเลเวล41ที่เราจะซื้อมาใส่ได้ก็คือเลเวล41แล้วส่วนที่มันขาดเนี่ยก็คือสเต็งเราก็เลยต้องหาของสวมใส่ที่มันมีบวกสเต็งพวกแหวนพวกเสื้อพวกอะไรเงี้ยพวกรองเท้าถุงมือหมวกอะไรเงี้ยบวกสเต็งให้มันเยอะหน่อยเพราะว่าสเต็งของตัววิสมันน้อยมากนะครับพาสซีฟที่มันจะโยกไปอัพได้เนี่ยมันน้อยมากแล้วเราก็เล่นควบคู่กับสเปกเตอร์พอเราเล่น2เซตนี้ใช่ไหมครับพอเราได้2เซตนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเล่นได้เรื่อยๆเลยจนจบแอคซิได้เลยนะครับแค่2เซตนี้นะคนแล้วส่วนของสกิลออร่าแล้วแต่เราจะต้องการใช้เลยครับว่าเราจะใช้ออร่าอันไหนแต่แนะนำต้นเกมเราก็จะใช้กระจ่างกำลังวังชาไม่แน่ใจว่าของตัววิสมันจะได้หรือเปล่าน่าจะได้แหละครับก็จะเป็นประมาณนี้เซตที่เริ่มต้นแล้วเรามาดูในส่วนของพาสซีฟกันดีกว่าตัววิสเนี่ยเริ่มต้นนะครับเราต้องอัพมาทางนี้ก่อนอัพมานี่ปึ้งเสร็จปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยเรายังไม่ต้องไปอัพนะครับเรายังไม่ต้องไปอัพนะตรงเนี้ยเรามาอัพตรงนี้ก่อนเห็นไหม increase spell damage แล้วก็บวกไล่เร็วด้วยตรงนี้นะครับพอเราอัพตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยข้างบนเนี้ยเรายังไม่ต้องไปอัพนะครับเรามาอัพในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ที่มันจะได้เพิ่มเลือดเพิ่มมานานะครับแล้วเราก็อัพในส่วนของตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาอัพตรงนี้ด้วยนะครับปึ้งเห็นไหมอันเนี้ยก็จะอยู่ในเซตของเลเวล12แล้วเราก็ขึ้นมาอัพตรงนี้ปั้งเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะโยกขึ้นไปเล่นเลยคราวนี้โยกขึ้นไปข้างบนเราจะไปเอาในส่วนของไอ้ตรงนี้ก่อนพอเราอัพตรงนี้เสร็จแล้วแล้วเราค่อยขึ้นไปข้างบนอันนี้เลเวล22แล้วใช่ไหมพอเสร็จจากตรงนี้แล้วเราอยากได้ต้านธาตุหน่อยเราก็มาอัพตรงนี้นะครับเราจะได้มีต้านธาตุแล้วก็ได้สเต็งแล้วก็เด็กด้วยโคตรดีเสร็จปุ๊บตอนนี้เราเลเวล24แล้วใช่ไหมแล้วเราก็โยงมาอัพตรงนี้ครับแล้วเราก็เลือกขึ้นมาอัพตรงนี้ครับเลเวล32แล้วเห็นไหมทุกคนเสร็จปุ๊บเราก็อัพโยงลงมาเลยครับตรงนี้พอเราอัพลงมาตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาอัพตรงนี้ครับพอเราได้มินเนี่ยนแม่นยำแล้วเนี่ยเลเวล41เราไปอัพไอ้ตรงนี้นะครับมินเนี่ยนแม่นยำเพิ่มขึ้นพอเราเลเวล41แล้วเนี่ยเราจะลืมในส่วนตรงนี้ไม่ได้แม็กซิมัมโกเลมซัมมอนโกเลมบวกได้อีก1ตัวตรงนี้นะครับจะลดส่วนของตรงนี้ออกไปก่อนให้เลเวล42แล้วมาเล่นตรงนี้เห็นไหมมันก็จะดูดีแล้วก็เล่นง่ายมากกว่านะครับประมาณนี้นะอันเนี้ยถึงเลเวล42ครับแล้วก็มาเอาแม็กซิมัมสเปกเตอร์
ลิงที่ให้เฟนซี่ที่จะใช้ตัวแรกมันก็จะอยู่ X 2นะครับทางแม่น้ำตรงนี้แล้วก็กด alternate A ดูว่าใช่หรือเปล่าถ้ามันไปโดนศพอย่างเช่นตัวนี้ Silver Black alternate A แล้วเนี่ยเราก็กดสกิลได้เลยนะครับมันก็จะเป็นลิงที่ให้เฟนซี่ทั้งเราและเพื่อนนั่นเองแล้วก็ลิงอีกตัวหนึ่งที่ให้ power charge ก็จะเป็นตัวลิงสีดำๆนะครับมันจะให้ power charge มันจะอยู่ที่ X 6ทางป่าใต้ถ้าไม่เจอก็ลองไปที่ทางแม่น้ำดูนะครับเผื่อมีหรือไม่ก็ไปที่ป่าตะวันตกเผื่อเจอนะครับมินเนี่ยนเราก็จะมีทั้งเฟนซี่แล้วก็มีทั้ง power charge นั่นเองพอเราได้บัฟตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็เลื่อนลงมาอัพโยงลงมาเลยพอเราอัพโยงลงมาเสร็จปุ๊บเรายังไม่ต้องไปอัพดาเมจอะไรเพิ่มนะครับเรามาอัพตรงนี้ก่อนเห็นไหมบวกเกาะบวก Energy Shield Max Energy Shield นะครับตรงนี้พอเราเริ่มใช้ออร่าแล้วเราก็มาอัพตรงนี้นะอันเนี้ยคือแบบเพียวๆเลยนะเรายังไม่ได้ใช้แบบใช้ของใช้อะไรเยอะแยะมากมายแล้วเราก็เลื่อนลงมาตรงนี้ปึ้งแล้วมาอัพเลือดตรงนี้เพิ่มเลือดนะครับนี่เพิ่มเลือดตรงนี้ก็จะดีมากเพิ่มเลือดเราอยากจะอัพในส่วนของออร่าเยอะๆเราก็มาอัพตรงนี้มันก็จะดีมากแล้วพอเราเลเวล60แล้วเนี่ยเราก็เริ่มจะขยับขยายนะครับอัพอันนี้เพิ่มขึ้นมาเราจะอัพอันนี้เพิ่มขึ้นมาละปึ้งเปี้ยงเสร็จปุ๊บเราเอาตรงนี้ออกเลยก็ได้นะครับพอตรงนี้เสร็จสับเลเวล62แล้วเราก็มาอัพตรงนี้เพิ่มระยะเวลาของสกิลด้วยนะตรงนี้ดีมากเลยตรงนี้ลืมไปเลยจะได้ต้านเคออสด้วยนะครับตรงนี้เลเวล65แล้วเราก็มาอัพตรงนี้เราจะได้สเตรนท์เพิ่มขึ้นด้วยมันก็จะเป็นประมาณนี้พอเราดูแล้วเราอยากอัพอันไหนเราก็อัพได้เลยในส่วนที่เราขาดหายถ้าสมมุติมันยังตีไม่แรงดาเมจยังไม่ถึงเราก็มาอัพตรงนี้เลยก็ได้ครับมินเนี่ยนดาเมจเพิ่มมินเนี่ยนดาเมจแล้วก็แอคแท็กสปีดแล้วเราก็มาดูตรงนี้ด้วยนะครับมันได้เพิ่มเลือดกับรีเลือดให้เราด้วยแล้วก็รีเลือดมินเนี่ยนให้ด้วยนะครับเราก็มาอัพตรงนี้เลยอันนี้เลเวล71แล้วนะทุกคนพอเราเลเวล71แล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเริ่มง่ายขึ้นสำหรับการเล่นอนิเมตการ์เดียนนะครับพอเราอัพตรงนี้เสร็จแล้วเราอยากจะไปอัพดาเมจตรงนี้พอเราอัพดาเมจตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับที่มันจะเพิ่มรีเลือดให้เราแล้วก็เพิ่มเกาะกับเพิ่มแม็กซิมัมเลือดด้วยนะครับนี่เราก็อัพตรงนี้มาตึ้งแล้วก็มาอัพตรงนี้ตรงนี้เราก็จะได้ค่าเกาะเพิ่มมากขึ้นด้วยโคตรดีเราอย่าพึ่งไปเล่น AG นะครับถ้ายังไม่มีของที่จะเล่นมันเราก็อย่าพึ่งไปเล่น AG ดีกว่าไม่งั้นเราจะเหนื่อยเราก็เล่นเซตนี้จนจบ Active เนี่ยเลเวล82เนี่ยน่าจะจบ Active แล้วแหละพอเราจบ Active แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะตามหาต่อไปก็คือสกิลที่จะเล่นต่อใช่ไหมผมแนะนำเป็นคาริโอโกเลมเล่นได้ยาวๆเลยจริงๆนะครับทุกคนอยู่ที่เราเลยว่าจะหยุดเล่นคาริโอโกเลมตอนไหนนะที่ผมเล่นมันก็จะประมาณนี้ส่วนในเรื่องของเลือดเราก็จะได้อยู่2,400อันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือดอีก142.9อันนี้ก็ฟื้นฟูเยอะนะครับ142.9นี่ถือว่าเยอะอยู่พอเราเสร็จจากตรงนี้แล้วเราต้องการอะไรอีกเราก็ไปเติมในส่วนที่มันขาดหายไปแล้วก่อนที่มี Void Force อาจจะมีคนถามว่าพี่ก่อนมี Void Force เราต้องเล่นอาวุธอันไหนก่อนมันเป็นดาบของฟิกเกอร์ดาบอันนี้นะครับตีแล้วมันจะได้เฟนซี่นั่นเองถ้าคุณคิติคอลนะถ้าคิติคอลปุ๊บมินเนี่ยนเราก็จะได้เฟนซี่นั่นเองหรืออีกอย่างหนึ่งเราไปเล่นดาบโอโร่ก็ได้อันนี้ก็แรงเช่นเดียวกันผมแนะนำนะ2ดาบนี้ก็คือดาบโอโร่แล้วก็ดาบของสายฟิกเกอร์ก็จะเล่น2ดาบนี้นะครับโคตรดีเสร็จปุ๊บเราก็ไปหาซื้อของมาเลยแบบปึ้งถ้าเราเจอเสื้อตัวนี้เราก็ซื้อมาได้เลยนะครับไอเสื้อตัวนี้นะไหนวะด็อปเปอร์แกงเกอร์เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพวกโล่พวกอะไรก็ยังใช้โล่เอจิสเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ถ้าเรามีงบมีอะไรแล้วเราฟาร์มมาได้ส่วนแรกๆเนี่ยผมแนะนำเป็นคาริโอโกเลมนะครับกระบองมันก็จะเป็นกระบองมือเดียวสามารถเล่นได้แบบยาวๆเลยก็คือกระบองล็อกเบเกอร์นั่นเองกระบองนี้ใช้กระบองนี้2อันนะถือ2อันไปเลยโกเลมเราก็จะมีได้ประมาณ4ตัวนะครับรวมจากพาสซีฟด้วยนะของเรามันก็จะมีได้ประมาณ4ตัว 4-5 ตัวเลยถือว่าดีมากแล้วดาเมจมันเป็น AOE ด้วยสำหรับคาริโอโกเลมเล่นได้ยาวๆนะจนจบ Active แล้วก็ไปเล่นถึงประมาณแมปเทียร์10เลยก็อาจจะได้ด้วยเหมือนกันนะครับแรกๆเริ่มต้นก็จะเริ่มประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปให้จบกันด้วยนะทุกคนแล้วทีนี้ผมจะมาบอกในส่วนของเซตอนิเมตการ์เดียนแล้วก็อธิบายในส่วนของเสื้อนี้ว่าไอเสื้อตัวเนี้ยมันทำงานยังไงกับ AG ของเรานะครับในส่วนของเสื้อนะครับอธิบายแบบง่ายโค
โคตรเลยนั่นก็คือทิกเกอร์อาวุธปลุกเสกผู้พิทักษ์อนิเมะการ์เดียนเวพอนเลเวล20เมื่อผู้พิทักษ์ปลุกเสกของเราสังหารศัตรูนั่นก็คือมันจะทิกเกอร์อนิเมะการ์เดียนเวพอนออกมาต่อเมื่อที่ตัวอนิเมะของเราเนี่ยมันฆ่าได้นะครับมันจะทิกเกอร์เลเวล20ออกมาแต่มันจะมีในส่วนอีกอันนึงนั่นก็คือทิกเกอร์อาวุธปลุกเสกอาวุธของผู้พิทักษ์เลเวล18 10% เมื่ออาวุธปลุกเสกสังหารศัตรูได้ถ้าเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าตัวดาบของเรามันสังหารได้เนี่ยมันมีโอกาส 10% ที่จะทิกเกอร์เลเวล18ออกมาซึ่งเลเวล18เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเลเวล20ดีกว่าเยอะเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำมาเพื่ออะไรมันจะเป็นประมาณนี้ผมก็เลยใส่ถุงมือให้กับการเดียนที่ศัตรูที่อยู่ใกล้นับว่าคุณเป็นผู้สังหารนั่นก็คือใส่ให้การเดียนยิ่งการเดียนใส่เนี่ยมันจะทิกเกอร์อาวุธปลุกเสกเลเวล20เยอะมากที่สุดนะครับเราทำแบบนี้เพื่อจะรีดดาเมจดาบออกมาให้ได้เยอะมากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวดาบเนี่ยมันเป็น AOE อยู่แล้วเมลีสเปซไม่จำเป็นต้องใช้นะครับแต่ข้อเสียของบิลนี้ก็คือคุณไม่สามารถมีมินเนี่ยนที่ไม่ใช่มินเนี่ยนปลุกเสกหรือมินเนี่ยนที่สำแดงได้ไอ้มินเนี่ยนที่สำแดงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะผมอาจจะไปหาข้อมูลเผื่อมันจะมีมินเนี่ยนอะไรเพิ่มได้นั่นเองนะครับในส่วนของเสื้อก็จบไปแล้วนะเสื้อมันจะใช้ประมาณนี้ในส่วนของถุงมือถุงมือก็น่าจะเข้าใจกันหมดแล้วเนาะว่ามันจะแปลงความเสียหายไปเป็นธาตุตามสีรูนั่นเองแล้วก็มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมินเนี่ยนมีโอกาสสร้างสถานะทั้งแช่แข็งช็อกและลุกไหม้นั่นเอง 5% ก็คือตีไปยังไงบางทีแม่งก็ติดแข็งติดช็อกติดลุกไหม้อยู่แล้วนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของหมวกในส่วนของหมวกเนี่ยสิ่งที่คนไม่ค่อยรู้กันที่ไปซื้อหมวกนี้มาก็คือมินเนี่ยนมีพลังชีวิตสูงสุดลดลง 20% อันของผมนี้ 21% ถือว่าในเกณฑ์ที่ดีในเกณฑ์ที่ดีแต่ถ้ามินเนี่ยนมีพลังชีวิตสูงสุดลดลง 30% อันเนี้ยผมไม่แนะนำให้เอามาใช้เล่นนะครับเพราะว่ามันลดเลือดเยอะมากเกินไปถ้าจากที่แนะนำก็มินเนี่ยนมีพลังชีวิตสูงสุดสักประมาณไม่เกิน25กำลังดี25กำลังดีนะประมาณนี้ครับแล้วเราไปดูในส่วนของมินเนี่ยนมีโอกาสคิดคอนเพิ่มขึ้น 50% ต่อจำนวน power charge สูงสุดที่คุณมีอันนี้งงไหมไม่งงใช่ไหมถ้าในพาสซีฟของเราเนี่ยเราไปอัพเพิ่มpower charge สัก1ลูกมินเนี่ยนเราก็จะมีโอกาสคิดคอนเพิ่มขึ้นอีก50% เพราะว่า power charge สูงสุดของเราจะมีจาก3กลายเป็น4ประมาณนี้ครับในส่วนของ power charge สูงสุดนะถ้ายิ่งมี power charge สูงสุดเนี่ยมินเนี่ยนก็มีการตีติดคลิเยอะมากเท่านั้นก็คือสามารถทำคลิ 100% ได้เลยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนบรรทัดสุดท้ายมินเนี่ยนสามารถได้ยินเสียงกระซิบ5วิหลังจากที่มันคิดคอนสมมติมินเนี่ยนของเรามันคิติดคลิเสร็จปุ๊บแล้วมันเลือดไหลทุกคนสังเกตไหมว่ามันเลือดไหลเลือดไหลในส่วนเนี้ยมันจะมาจากมินเนี่ยนที่ได้ยินเสียงกระซิบจะได้รับความเสียหาย Chaos ต่อวิเท่ากับ 20% ของพลังชีวิตสูงสุดของมันแต่ข้อดีของมันก็คือมินเนี่ยนมีความเร็วและความเสียหายการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 50% อันนี้ดีมากทั้งความเร็วและความเสียหายในการโจมตีคือเยอะมากๆเลยนั่นก็คือ 50% แล้วเรียกประชุมเราจะไม่สามารถใช้งานได้เราไม่สามารถเรียกมันกลับมาได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่ฟังคำสั่งของเรานั่นก็คือเรียกประชุมใช้งานไม่ได้เลยผมก็เลยไม่ใช้เรียกประชุมนะครับจะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ Ultimate Guardian จะไม่โดนสะท้อนธาตุจากไหนจากสกิลนี้ครับ Elemental Damage Weakness Attack เป็นหิน Awake นั่นก็คือหินจุตินั่นเองความเสียหายธาตุจากสกิลที่เสริมจะไม่ถูกสะท้อนเราก็เลยลงสะท้อนได้ชิวๆเราต้องใส่อันเนี้ย2เม็ดนะใส่ให้ดาบด้วยแล้วก็ใส่ให้ตัวการเดียนด้วยนะครับจะเป็นประมาณนี้ถ้าเริ่มต้นยังไม่มีเมกบลัดก็แนะนำให้ไปเล่นเข็มขัดของอาบิสที่มี1รูนะครับเอาแค่1รูก็พอแล้วก็หาต้านธาตุมาอะไรประมาณนั้นรองเท้าก็แล้วแต่จะใช้เลยนะครับจะประมาณนี้นะของที่เราจะอัพต่อไปที่มันบวกดาเมจเยอะมากที่สุดสำหรับบิลนี้นะครับบวกดาเมจเยอะมากที่สุดนะนั่นก็คือกระบองอันนี้ผมสอนวิธีคราฟไปแล้วสำหรับไลฟ์สดอันนู้นนะครับก็คือสามารถเข้าไปย้อนดูกันได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกอีกรอบดีกว่านั่นก็คือเราจะล็อกมอดแฟกเจอร์ไว้สัก1อันให้คุณเลือกนะครับว่าจะล็อกมอดมินเนี่ยนมีโอกาสคิติคอนเพิ่มขึ้นหรือมินเนี่ยนมีตัวคูณคิติคอนเพิ่มขึ้นให้ล็อกแค่2มอดนี้ไว้นะผมแนะนำว่าให้ล็อกแค่2มอดนี้ไว้พอเพราะส่วนอื่นๆเดี๋ยวเราจะคราฟจากตัวเอเซนต์เราจะใช้งบเท่าเดิมนั่นก็
คือไม่เกิน10 DY นั่นเองในการคราฟเราก็จะใช้ Accent ในการหมุนหาสุ่มหานั่นเองนะครับก็ถือว่าดีโคตรดีเลยจะเป็นประมาณนี้นะใช้ Accent หมุนหาให้มันได้สิ่งที่จำเป็นจริงๆให้มันได้3 อย่างนี้นะครับก็คือมินเนี่ยนมีโอกาสคริติคอลแล้วก็หามินเนี่ยนสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเอา 90% ขึ้นไปมินเนี่ยนมีตัวคูณคริติคอลเพิ่มขึ้นเอา 35% ขึ้นไป2 อย่างนี้มันจะเป็นเทียร์ 1นั่นเองแล้วก็ส่วนที่มอดที่มันว่างซับฟิกนะครับอยากให้มันว่างเราไปคราฟของมินเนี่ยนมีความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 15%พอเราคราฟมินเนี่ยนโจมตีเพิ่มขึ้น 15% เนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสามารถเล่นได้ใช้ได้เลยอย่างที่2ที่มันบวกดาเมจเยอะมากที่สุดนั่นก็คือ Glassy Eye นะครับ Glassy Eye เนี่ยผมแนะนำเลยว่าคราฟให้มันได้กายภาพเทียร์ 1ไว้สัก1อันชีวิตคุณจะโคตรดีเลยถ้าสมมุติคุณไม่มีมินเนี่ยนมีความเร็วโจมตีเนี่ยอันเนี้ยเราอาจจะยังไม่ต้องไปสนใจมันเลยก็ได้นะเราไปเอามินเนี่ยนสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมมาก่อนนะครับเราไปเอาเทียร์ 1มาก่อนไอ้มินเนี่ยนมีความเร็วโจมตีเนี่ยเราปัดตกไปเลยเราอาจจะเอามินเนี่ยนกายภาพเทียร์ 1เนี่ยทั้งหมดเลยเราอาจจะใส่ไปประมาณสัก3 อัน 4 อันเงี้ยเราใส่ไปเลยดาเมจมีแน่นอน 100% ครับในช่วงเริ่มต้นนะพอเราฟาร์มไปได้สักพักหนึ่งเรามีงบมีอะไรมาเพิ่มแล้วเนี่ยเราค่อยไปซื้อไทม์เลทพอเราซื้อไทม์เลทเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆอัพทีละอย่างไปเรื่อยๆเราอาจจะยังไม่ซื้อไทม์เลทเราอาจจะมาเล่นในส่วนของคัตเตอร์จีวิลก่อนคัตเตอร์จีวิลนะครับโคตรดีพอเราซื้อคัตเตอร์จีวิลได้1อันแล้วเนี่ยเราก็มาซื้ออันนี้เลยนะครับมีเดียมคัตเตอร์จีวิลแล้วก็มาซื้ออันนี้เลยแล้วก็เอามอดมินเนี่ยนที่สุกสร้างขึ้นมาเร็วๆนี้มันจะไม่ได้รับความเสียหายก็คือมันจะเป็นอมตะ4 วินั่นเองสำหรับดาบนะดาบของเรามันก็จะเป็นอมตะ4 วิที่มันสร้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอมันตายแล้วมันก็จะสร้างขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้ถือว่าดีมากแล้วเราอาจจะโยกไปเล่น Energy Shield เลยก็ได้นะครับเราโยกไปเล่น Energy Shield เลยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเราจะพูดถึงพาสซีฟไม่ได้เลยนะครับพาสซีฟสำหรับวงกฎอันแรกที่เราต้องอัพเลยนั่นก็คือตรงนี้นะครับ Commander of Darkness ออร่าจากสกิลของคุณมอบมอดเพิ่มความเร็วในการโจมตีกับไล่ให้คุณแล้วก็เพื่อนแล้วก็คุณและเพื่อนที่อยู่ใกล้สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 30%ทั้งมินเนี่ยนแล้วก็ทั้งตัวคุณจะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% นั่นเองและคุณและเพื่อนที่อยู่ใกล้มีค่าต้านทานธาตุเพิ่มขึ้นอีก 30% อันเนี้ยถือว่าเป็นโหนดขี้โกงของเนโครเลยนะฮะพอเราอัพตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมวงกฎที่2ที่อยากให้อัพก่อนเนี่ยก็คืออัพลงมาตรงนี้นะครับมินเนี่ยนมีพลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้นมินเนี่ยนสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นไอโหนดเนี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผมจะให้คุณมาเล่นวงกฎ3วงกฎ3ให้คุณมาอัพอันนี้เลยเสริมค่าป้องกันกายภาพต่อจำนวนมินเนี่ยนสูงสุด 10% สมมุติดาบเรามี10เล่มแล้วเราก็จะได้ป้องกันกายภาพ 10% เลยทันทีนะครับแล้วก็ความเสียหาย 1% ที่มินเนี่ยนของคุณสร้างจะถูกดูดมาเป็นพลังชีวิตให้กับคุณก็คือเราจะดูดเลือดจากมินเนี่ยนที่มันตีนั่นเองแล้วก็มินเนี่ยนจะนำพลังชีวิตสูงสุด 40% ไปเสริมเป็นโล่พลังงานสูงสุดนั่นเองนะครับในส่วนของตรงนี้นะพอเราเล่นวงกฎ3แล้วเนี่ยวงกฎ4เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปวิ่งแต่ถ้าคุณวิ่งแล้วเนี่ยคุณวิ่งวงกฎ4แล้วใช่ไหมผมก็แนะนำให้มาอัพอันนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วก็ความลับของ AG นะครับผมเพิ่งรู้มาเหมือนกันก็คือดาบบอยฟอสเนี่ยปกติแล้วมันจะนำความเสียหายของอาวุธกายภาพ 700% ใช่ไหมไปเสริมเป็นธาตุแบบสุ่มแต่ถ้าเราใส่ Enchant ที่เพิ่มจำนวนค่าของมอดหลักกายภาพอีก 10% เนี่ยกลายเป็นว่ามันจะนำความเสียหายของอาวุธกายภาพ 770% ไปเสริมเป็นธาตุแบบสุ่มและมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังคราฟไม่ติดตอนนี้นั่นก็คือเพิ่มจำนวนค่าของมอดหลักกายภาพ 15% อันเนี้ยผมหมด DY เป็น100 กว่าแล้วยังคราฟไม่ติดเลยสำหรับดาบเล่มนี้นะครับอยากคราฟติดเหมือนกันเพราะว่าถ้าคราฟติดมันจะนำความเสียหายของอาวุธกายภาพ 808% ไปเสริมเป็นธาตุแบบสุ่มโคตรดีนะครับแต่ผมยังคราฟไม่ติดผมก็เลยว่าจะเอาอันเนี้ยมาใช้ก่อนนั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วแหละเพิ่มผลของสถานะเจ็บป่วยและความเสียหาย 40% อันเนี้ยถือว่าดีนะครับดีมากเลยก็คือสถานะเจ็บป่วยทุกอย่างที่มินเนี่ยนเราสร้างหรืออะไรอย่างนี้นะครับมันจะเพิ่มผลมีผลเพิ่มขึ้น 40% ทำให้ศัตรูได้รับดาเมจเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาลองดูว่าเซตของอนิเมะการ์เดียนเนี่ยมันสามารถใส่อะไรได้บ้างตัวการ์เดียนเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำว่ามันสามารถใส่อะไรได้บ้างนะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงอย่างแรกเลยเรามาเริ่มที่อาวุธที่เป็นพวกบวกเพิ่มธาตุเยอะๆนะครับอย่างเช่นพวกดาบอย่างนี้ใช่ไหมดาบเอาไปเป็น two hand sword two hand sword ก็จะเป็นดาบโอโลนะครับแล้วก็ดาบมันชื่อว่าอะไรTerminus ที่ผมแนะนำนะครับช่วงต้นเกมถ้าคุณอยากจะเล่น AG จริงๆนะแบบใจจะขาดแล้ว
กูอยากเล่นก่อนอะไรเงี้ยกูอยากไปฟาร์มก่อนคนอื่นเขาเราก็มาเล่นในส่วนของดาบโอโลหรือว่าดาบเทอร์มินัสเราจะมาเล่น2ดาบนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดูนะครับ2ดาบนี้หรืออีกอย่างหนึ่งที่คุณจะไปเล่นนั่นก็คือลาเคียสตาก็ได้เหมือนกันในช่วงเริ่มต้นแรกๆนะคุณอาจจะไปเล่นลาเคียสตาก็ได้ประมาณนี้ครับลาเคียสตาก็ได้เหมือนกันได้เรื่องของดาเมจน้ำแข็งแล้วก็ดาเมจสายฟ้าดีเร็วด้วยอะไรอย่างนี้นะครับโคตรดีแต่ข้อเสียก็คือดาบมันใหญ่ มันเทอะทะที่ผมเห็นนะมันเทอะทะนะครับแล้วมาในส่วนของเสื้อที่แนะนำให้การเดียนใส่แล้วกันนะครับเสื้อตัวที่1เนี่ยมันจะเป็นสำหรับเอาไว้ให้คุณไม่โดนคีติคอลแล้วกันเป็นเสื้อป้องกันตัวคุณเองสำหรับสายออร่าบอทอันนี้เขาจะใช้กันอยู่แล้วนั่นก็คือเสื้อตัวนี้นะครับเสื้อแกลบผมเรียกมันว่าเสื้อแกลบแล้วกันจะเป็นเสื้อตัวนี้นะครับมันจะมีบรรทัดสุดท้ายนะครับที่มันเขียนว่าศัตรูที่อยู่ใกล้ไม่สามารถคริติคอลได้อันนี้ถือว่าดีมากสำหรับหมดเสื้อของเสื้อตัวนี้นะเขาก็เลยเล่นกันนะครับแต่ของผมเนี่ยเสื้อที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีแดงเกอร์ป๊อปเปอร์ ไม่ใช่แดงเกอร์ป๊อปเปอร์เสื้อที่ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะมีด็อปเปอร์แกงเกอร์นะครับเสื้อด็อปเปอร์แกงเกอร์แล้วก็จะมีเสื้อที่เป็นอัศวินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเสื้อตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งที่ว่าความเสียหายทุกอย่างมันสามารถทำให้หนาวเย็นได้นั่นเองศัตรูจะติดหนาวเย็นความเสียหายทุกอย่างจะทำให้ติดหนาวเย็นเลยนะครับก็คือมันสามารถทำให้สายฟ้าติดน้ำแข็งได้นั่นเองประมาณนั้นเสื้อตัวนี้ผมก็แนะนำสำหรับ AG ที่มีรีเลือดเยอะอยู่แล้วกันประมาณนี้นะสำหรับ AG ที่มีรีเลือดเยอะอยู่แล้วก็เสื้ออีกตัวหนึ่งเสื้อที่มันบวกendurance charge ให้ทั้งเราแล้วก็ให้ทั้งตัวของ Guardian ตัว Guardian มันได้เขาเรียกว่าอะไร endurance charge เสร็จปุ๊บมันก็จะรีเลือด 2% อะไรอย่างนี้นะครับต่อ endurance charge หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับไอเสื้อตัวนี้ดีมากเลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเสื้อตัวนี้นะแนะนำเหมือนกันแล้วก็จะมีเสื้ออีกตัวหนึ่งดีเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าต้นเกมมันจะถูกหรือเปล่าก็คือไอเสื้อเฟลเนี่ยไอเสื้อเฟลมันจะมีบรรทัดหนึ่งที่มันเขียนว่ารีเจนเลือด 3% อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะสำหรับเสื้อตัวนี้แล้วก็มาดูในส่วนของเสื้อตัวตึงถือว่าเป็นตัวเต็งของบิวนี้เลยนั่นก็คือเสื้อสีส้มผมเรียกมันว่าไอเสื้อเพชรแล้วกันเสื้อเพชรเสื้อสีส้มไอเสื้อตัวเนี้ยมันมีโน้ตหนึ่งที่แบบเขียนไว้โคตรดีเลยนั่นก็คือรีเจนเลือด 10% เลือดสูงสุดของการ์เดียนสมมุติเลือดการ์เดียนมันมีประมาณสัก 50,000 มันรีเลือด 5,000 ต่อวินะโคตรดีเลยรีเลือด 10% อันนี้ถือว่าดีมากนะครับใช้ตัวนี้ก็ได้แต่ที่ผมลองใช้มาแล้วเนี่ยขนาดไอรีเลือด 10% น่ะยังตายเลยผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่ารีเลือด 10% เนี่ยเอาไม่อยู่หรือว่า ทั้งที่เลือดมันเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมหาต้านทานเคออสให้กับการ์เดียนเราด้วยนะครับสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือต้านเคออสให้การ์เดียนนั่นเองในส่วนของเสื้อการ์เดียนมันก็จะมีเสื้อเหลือเสื้ออีกตัวหนึ่งละเป็นเสื้อเขาเรียกว่าอะไรมันจะได้ไอหมวดของเสามันถามว่าดีไหมมันดีเหมือนกันนะแต่ว่าผมเคยเล่นมาแล้วมันก็ดีแต่ก็ดีไม่สุดมันไม่ได้ว่าจะเพิ่มรีเลื่อนให้ด้วยนะครับผมก็เลยยกตัวอย่างมาให้ดูว่าไอเสื้อตัวนี้ก็เล่นได้เหมือนกันถ้าคุณมีสามารถเล่นได้นะครับถ้าคุณมีก็สามารถเล่นได้ในส่วนของเสื้อก็จะหมดแล้วสำหรับในการแนะนำว่าใช้ดีไหมนะครับถามไม่ใช่ว่าใช้ดีไหมเขาเรียกว่าแนะนำในการใส่ดีกว่าว่ามีกี่ตัวผมก็จำไม่ได้ว่าผมแนะนำไปกี่ตัวนะแล้วก็มาในส่วนของรองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยจะมีแค่คู่เดียวเลยที่ผมแนะนำนะก็คือ Legacy of Fury เป็นรองเท้าของ Maven ต้นเกมนี้อาจจะแพงอยู่เราก็อาจจะยังไม่ต้องไปซื้อนะครับไอ้รองเท้าตัวเนี้ยมันมีโน้ตหนึ่งที่มันเขียนไว้ดีมากเลยนั่นก็คือศัตรูที่อยู่ใกล้ติดสถานะแผดเผาสถานะแผดเผาเนี่ยมันก็ทำให้ติดลบธาตุด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มผลของสถานะแผดเผาอีกมันก็จะยิ่งทำให้ติดลบธาตุเข้าไปอีกนะครับแล้วก็เมื่อคุณสังหารศัตรูที่ติดสถานะแผดเผาเนี่ยมีโอกาสสร้างสถานะติดไฟ4วิต่อศัตรูรอบๆตัวนะครับ 30% ซึ่งจะทำความเสียหายไฟเท่ากับ 8% ของพลังชีวิตศัตรูที่ถูกสังหารต่อวิอารมณ์แบบว่าตายปุ๊บศพแม่งไหม้แล้วลามไปโดนเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะพอเรามาจบที่รองเท้าแล้วใช่ไหมถ้าลีกต่อไปมันไม่มีเมอร์เซเนอรี่หมวกอันต่อไปที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็เป็นหมวกที่เมอร์เซเนอรี่ใส่อยู่ก็จะเป็นหมวกอันนี้นะครับหมวกไอสีเขียวไอหมวกสีเขียวที่มันทำให้มอนติดลบธาตุก็จะเป็นหมวกตัวนี้แล้วก็อีกหมวกนึงที่มันจะเพิ่มรีเลือดให้เยอะนะครับรีเลือด 1%
ต่อ maximum energy shield 500ก็รีเลือดเยอะมากนั่นเองนะครับก็คือหมวกไอ้ mark of the demon อะไรทักอย่างหนึ่งหมวกนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูไอ้หมวกนี้นะดีเหมือนกันนะครับไอ้หมวกนี้ก็ดีเหมือนกันใช้เล่นเลย2หมวกนี้นะครับที่แนะนำสำหรับให้ AG ใส่แล้วก็อีกหมวกนึงที่ดีไม่แพ้กันเอามาเล่นช่วงต้นเกมได้ก็คือหมวกบาดไพร์ไอ้ที่หมวกเป็นสีแดงๆคล้ายๆหมวกกระทิงไอ้หมวกนั้นนะครับแล้วก็อีกหมวกนึงไม่ใช่หมวกเดี๋ยวผมเรียกมันว่าเป็นหน้ากากแล้วกันไอ้ลิฟที่มันบวกดาเมจให้กับเพื่อนรอบข้างอีก 50% อันนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็มันจะดีขึ้นไปอีกถ้ามันคอลับเขาเรียกว่าอะไรคอลับแล้วมันติดไอ้สถานะที่ผมเคยใช้แต่มันจะแพงมากเลยนะครับลีกนี้แม่งก็แพงก็คือศัตรูจะโดนทำความเสียหายใส่เพิ่มขึ้นอีก 10% อันนี้ดีมากแล้วก็ศัตรูสร้างความเสียหายลดลงอีก 10% ด้วยหมวกนี้ก็ดีมากเช่นเดียวกันพอเราพูดถึงหมวกเสร็จปุ๊บเราก็จะไปในส่วนของอะไรในส่วนของถุงมือนั่นเองนะครับถุงมือเนี่ยน่าจะมีไปถึงลีกหน้าเลยก็คือไอ้ถุงมือตัวนี้นะครับที่มันจะนับว่าการเดียนของคุณเป็นคนฆ่าอันนี้ดีอันดับ1เลยนะผมให้ดีอันดับ1เลยดีอันดับที่2นั่นก็คือถุงมือสาบไอ้สีม่วงถุงมือทัสไอ้ถุงมือทัสก็คือถุงมือนี้นะอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับถูกด้วยราคาถูกแต่ว่าในส่วนของการทิกเกอร์ดาบออกมาเนี่ยมันอาจจะน้อยไม่ทันใจเรานะครับที่ผมแนะนำจริงๆก็จะเป็นถุงมืออันนี้แหละนะฮะถุงมือในส่วนของถุงมือตัวนี้นะอันเนี้ยแนะนำครับถุงมือไปแล้วรองเท้าไปแล้วเสื้อเกราะไปแล้วหมวกไปแล้วอาวุธไปแล้วอันนี้คือเซตของ Animate Guardian นะครับจะประมาณนี้แล้วผมก็จะสอนวิธีใส่ของนะครับเดี๋ยวผมจะไปเริ่มใส่อันนี้เลยดีกว่าเราก็ไปที่อันไหนก็ได้ครับเราเลือกไปได้เลยสมมุติเราอยากไปที่ King Mark อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะไปลานของผู้ใฝ่สูงก็ได้เดี๋ยวผมไปลานของผู้ใฝ่สูงแล้วกันเสร็จปุ๊บเราก็เอาไอเทมวางได้เลยพอเราเอาไอเทมวางแล้วเนี่ยแล้วเราก็เอาสกิลมาใส่ในช่องที่เราสามารถกดได้นะครับสกิล Animate Guardian เนี่ยนะเป็นตัว R ใช่ไหมเราก็กด R ไปเลยเสร็จปุ๊บมันจะกลืนกินดาบนี้ทันทีนะครับมันจะกินดาบนี้เข้าไปทันทีแล้วมอดในดาบมีผลต่อดาบข้างนอกด้วยนั่นก็คือไอ้ดาบลอยๆเนี่ยมันก็มีผลด้วยเพราะว่ามันทิกเกอร์จากดาบตัวนี้มันก็เอาผลของดาบตัวนี้มาทั้งหมดเลยแต่มันจะไม่ได้พวกเสื้อเกราะหมวกรองเท้าถุงมืออะไรเงี้ยมันจะไม่ได้หมดพวกนั้นมามันจะได้มาแค่ดาบนั่นเองนะครับอันนี้คือความลับของ Animate Guardian Weapon การอัพดาเมจคีย์หลักมันอยู่ที่ไม่กี่อย่างนะครับถ้าคุณทำความเข้าใจกับมัน1คาถา2กราฟตี้ไอแกลดหรือแกตตี้ไอนี่แหละตัวนี้นะครับการอัพดาเมจแล้วก็อีกอันนึง The Adorner นะครับตัวนี้เพิ่มดาเมจให้เยอะมากๆเริ่มต้นลีกมาเราอาจจะยังซื้อไม่ได้เพราะว่าแบ่งขายกันแพงนะครับถ้าจะเล่นจริงๆก็แนะนำเป็น75% ขึ้นไปแล้วค่อยซื้อมาใช้หรือ80% ขึ้นไปค่อยซื้อมาใช้นะครับถ้าแนะนำก็80% ขึ้นไปแล้วกันแล้วค่อยซื้อมาใช้ดีกว่าเอาแบบราคาที่มันยังไม่แรงมากนะที่ผมเล่นณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนที่มันจะหายากมากๆนั่นก็คือตัวของ Time Rate ให้เราไปตะเวนหาไว้เลยว่า Time Rate ตัวไหนที่เราจะใช้ของลีกเนี้ยนะว่าเราแบบกูต้องมี Time Rate อันเนี้ยให้ได้สิ่งที่ต้องมีนะครับนั่นก็คือดาบ Void Force พอเรามีดาบ Void Force เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยดาเมจมันจะตามมาเองอัตโนมัติพอเราได้ Void Force มาแล้วได้ Time Rate มาแล้วเราค่อยมาไล่อัพของอย่างอื่นแล้วกันนะครับเราค่อยมาไล่อัพของอย่างอื่นเพราะว่ามี Time Rate แล้วชีวิตเราจะสบายมากขึ้นในส่วนของไม่สนใจค่าคุณสมบัติอะไรอย่างนี้นะฮะอย่าลืมหา Time Rate กันก่อนนะครับหา Time Rate ก่อนหา Void Force มาให้ได้Animate Guardian ก็จะมีประมาณนี้ครับเข้าใจง่ายเล่นง่ายไม่ยากอันนี้แหละครับ Animate Guardian Weapon ที่ทุกคนเล่นกันอยู่ลองทำความเข้าใจกันดูครับแล้วก็สิ่งต่อไปที่ผมจะบอกนั่นก็คือ POB อันนี้มีคนถามผมเยอะมากเลยพี่ผมอยากจะเช็คดาเมจAnimate Guardian ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยว่ามันเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรามาดูว่าวิธีการเช็คดาเมจเช็คยังไงสมมุติเราใส่ของไปครบหมดแล้วนะแต่เรายังไม่ได้ใส่ในส่วนของเซตต่างๆที่เราเอามาเราดูยังไงก็ดาเมจมันก็น้อยใช่ไหมมันก็จะอารมณ์แบบเฮ้ยพี่ทำไมผมของเหมือนพี่แบบเกือบทุกอย่างเลยแต่ทำไมดาเมจผมแค่26ล้านเองวะอะไรอย่างนี้แต่ตอนไปตีก็พอๆกับพี่นะแต่ผมไปเช็คใน POB แล้วดาเมจมันไม่เท่าของพี่วะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคราวนี้แหละนะครับเรามาในส่วนของไอเทมตรงนี้เรามากด Manage แล้วเราก็ไปเลือก Manage Gear หรือไม่ก็เราก็กด New ก็ได้นะครับพอเราก
กด new มันก็จะขึ้นให้ตั้งชื่อนั่นเองนะพอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บอย่างเซต Animate Guardian ตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็มาหาของใส่นะครับสิ่งที่เราจะใส่อันแรกนั่นก็คือ Void Force แล้วก็พิมพ์มาหา Void Force แบบปึ๊ก Void Force เสร็จปุ๊บพอเราได้ Void Force มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถลากเอามาใส่ได้เลยนะครับเราสามารถลากจากไอ้ตรงข้างล่างหรือว่าไอ้ตรงข้างบนที่มันมีอยู่แล้วนะเราสามารถลากมาใส่ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วเราก็มาใส่พอเราเอา Void Force มาใส่เสร็จปุ๊บเราอยากจะรู้ว่าพี่มันรีเลือดเท่าไหร่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แล้วก็ใส่ของอย่างอื่นที่เราใส่ให้ Animate Guardian นะครับแล้วเราก็เลือกมอดด้วยนะว่าเราใส่มอดแบบเทียเท่าไหร่ไปใส่แบบเพิ่มผลเอฟเฟกต์เผาไหม้ 50% อะไรเงี้ยเราก็มาเพิ่มใส่พอเรากดเพิ่มใส่เสร็จปุ๊บเราก็มาดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าเราใส่ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ของที่เราใส่เราก็สามารถพิมพ์หาตรงนี้ได้แล้วเราก็สามารถแบบดึงลากเข้ามาใส่ได้เลยนะครับอย่างเช่นผมจะเอาอะไรนะผมจะเอานี่มาใส่อันนี้อะไรอย่างเช่นผมจะเอาหมวกโบนเฮมเมดอันนี้มาใส่ผมก็ลากแล้วก็มาใส่ได้เลยนะครับแต่ผมไม่ใส่แล้วกันมันก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้สำหรับเซต Animate Guardian นะตัว Animate Guardian แล้วเราก็มาอย่างที่2นั่นก็คือ Animate Guardian Weapon Animate Guardian Weapon เนี่ยง่ายมากนะครับก็คือใส่ไปแค่ดาบ Void Force แค่นั้นเลยจบเราใส่แค่ดาบ Void Force จบนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมแค่นั้นเลยพอเราใส่ดาบ Void Force ไปแล้วเนี่ยเราก็มาเลือก Default นะครับแล้วเราก็ไปเลือกสกิล Animate Guardian Weapon แล้วก็มากดตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาเลือกดูว่า Animate Guardian Weapon เนี่ยของเรามันเป็นเซตไหนอย่างเช่น Animate Guardian Weapon เป็น Void Force เป็นแค่ดาบเล่มเดียวนะครับไม่มีหมวกไม่มีถุงมือไม่มีรองเท้าแล้วก็กดมาใส่ได้เลยกดใส่ได้เลยปึ้งดาเมจก็ขึ้นมาละ 790,000 ใช่ป่ะเนี่ยดาเมจก็ขึ้นมาละ 790,000อาจจะขึ้นมาจากไอตัว Guardian สมัยก็ได้ Guardian สมัยมันยังไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามาแล้วเราก็ไปเลือก Guardian ว่าใส่เป็นเซตนี้ปึ้งเข้าไปอะไรประมาณนี้ถ้าเป็น Guardian สมัยก็อย่าลืมมาใส่สมัยตรงนี้ด้วยนะมันจะได้ให้เห็นนะครับอย่างเช่น Guardian ของเราก็กด Full DPS เสร็จแล้วมันก็จะแสดงดาเมจแล้วเราก็มาที่ Animate Guardian Weapon กด Full DPS ดาเมจเริ่มมาแล้วเห็นไหมอันนี้แค่ตัวเดียวนะแล้วมันทำได้สูงสุด14ตัวเราก็ใส่สูงสุดไปเลย14เปี้ยง657 ล้านที่ผมทำได้นะปัจจุบันนี้นะแล้วเราก็มาดูในคอนฟิกครับในคอนฟิกเนี่ยตัวของตัวเกมมันจะไม่เพิ่มให้ในส่วนของเซตการ์เดียนที่เราใช้อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เพิ่มในตัวเกมให้นะครับเราต้องมาใส่ในคอนฟิกเอาเองอย่างเช่นหมวกเนี่ยคุณแล้วก็เพื่อนที่อยู่รอบข้างเนี่ยมีดาเมจเพิ่มขึ้นอีก 50% ใช่ไหมคุณก็มาใส่ในคอนฟิกตรงนี้นะครับแล้วคุณก็มาใส่คอนฟิกหมวกด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มไปในตัวเกมเลยนะครับแต่ว่ามันมีผลก็คือหมวกหมวดของหมวก2 อันเพราะว่าผมมีตัวมือนะครับของลีกนี้แล้วก็รองเท้าอะไรอย่างนี้เป็นมอดแบบเพิ่มผลติดแผดเผาอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาใส่ด้วยนะครับเราต้องใส่ให้หมดนั่นเองจะเป็นประมาณนี้นะครับแบบศัตรูติดสถานะเมลีดิคชั่นเนี่ยสถานะเมลีดิคชั่นเราก็เพิ่มไปเสร็จปุ๊บเราก็มาดูตรงนี้นะครับว่ามินเนี่ยนของเรามันตีเป็นแบบไหนมินเนี่ยนของเราเนี่ยมันตี3ธาตุอยู่แล้วนะครับมันออกไป3ธาตุแน่ๆแต่ทีนี้ข้อจำกัดมันอย่างหนึ่งก็คือเวลามันตีธาตุที่มันจะออกไปเพิ่มเติมก็คือจะมีอย่างอันนี้อันหลักก็คืออันนี้ขวดนะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ขวดอย่างเช่นตัวของดาบมันสร้างความเสียหายน้ำแข็งด้วยเราก็ติ๊กไปก็คือถ้ามอนมันติดแข็งอะไรอย่างนี้มอนมันติดแผดเผามันติดแผดเผาแน่ๆอยู่แล้วนะครับมอนติดแผดเผาแต่ไอตัวช็อคก็ไม่มีนะครับตัวช็อคไม่มีเสร็จปุ๊บมันติดข่มขู่ด้วยนะจากหินสกิลเสริมที่เราใส่นะครับของ Awaken Awaken ที่มันบวกโจมตีประชิดมันจะมีแบบติดตีแล้วติดข่มขู่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของสถานะช็อคเนี่ยสแต็กสูงสุดที่ผมเห็นและทำได้นั่นก็คือ50นะครับผมก็ใส่50ไปแล้วก็ติดฟอสผมเห็นสูงสุดที่ผมทำได้ก็30แล้วก็ติดเบิร์นก็15อะไรอย่างนี้นะครับ15หรือ20ก็ได้ใส่ไปได้เลยแล้วเราก็มาติ๊กในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ Feeding Frenzy ตรงนี้นะ Feeding Frenzy Feed Mid อย่าลืมมาติ๊กนะครับไม่งั้นมันจะไม่โชว์ดาเมจ Feeding Frenzy เนี่ยมันจะคงอยู่3วิก็คือเสกมอนออกมามันก็จะมีโอกาสคิดคอนเพิ่มขึ้นนะครับจาก Feed Mid เนี่ยดาเมจหลักเลยนะตัวนี้เห็นไหมดาเมจเยอะมากเลยนะครึ่งเลยแล้วเราก็มาดูตรงนี้ครับสมมติเราอยู่ใกล้ศพต่ำๆก็มีศพหนึ่งอะไรอย่างนี้เราอัญเชิญมินเนี่ยนมากี่ตัวใช่ไหมสมมติเราอัญเชิญมินเนี่ยนมาสูงสุด14ตัวเราก็ใส่ไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับนี่อะไรอันนี้เราอยู่ใกล้มอนกี่ตัวอยู่ใกล้มอนต่ำสุดเลยตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วถ้าเราใส่คัตเตอร์จีเวลเราก็อย่าลืมมา
ติ๊กตรงนี้ด้วยนะว่ามินเนี่ยนของเรามันมีเลือดเต็มไหมอะไรอย่างนี้นะครับถ้ามินเนี่ยนของเรามีเลือดเต็มมันจะมีโอกาสตีเบิ้ลนะครับ 5% ตีดับเบิลดาเมจนะครับ 5% จากตรงนี้ 5% จากตรงนี้6% มันก็จะเป็นประมาณ 16% ประมาณนั้นนะครับจากในส่วนตรงนี้นะก็จะเป็น 16% จะเป็นประมาณนี้ที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับน่าจะเพอร์เฟกที่สุดละที่เล่นอยู่ตอนนี้น่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะแต่สำหรับของคนอื่นผมไม่รู้ว่าเขาไปถึงขั้นไหนกันแล้วแต่สำหรับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มาดูว่าการเดียนของเรามันรีเลือดเท่าไหร่วะเราก็อย่าลืมใส่เป็นเซตอันนี้ไปด้วยนะครับการเดียนของเราเนี่ยมันยังไม่บวกในเรื่องของการรีเลือดถ้าโดนทาร์เก็ตหรือโดนตีถ้าโดนตีมันจะรีเลือดเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับก็เพิ่มมาอีก 6,000 อะไรอย่างนี้มันก็จะรีเลือดถึงพอดีแล้วเราก็มาดูส่วนของแบบต้านธาตุอันไหนมันขาดไหมอะไรเงี้ยเคออสเราก็ไม่ขาดเพราะว่าจากเซตที่เราใส่มันมีต้านเคออสบวกมาให้ด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้การเดียนที่เราได้นะแล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างดูนะครับเรามาดู EHP ตรงนี้ EHP 1 ล้านเนี่ยสำหรับผมมองว่าเยอะนะครับเยอะมากเลย EHP 1 ล้านเนี่ยแต่ถ้าคุณอัพทางด้านของไม่ได้อัพเพิ่มผลนะครับแล้วมาอัพทางด้านของมินเนี่ยน maximum damage ก็คือมีต้านธาตุสูงสุดเพิ่มขึ้นแล้วผมก็เอามาอัพตรงนี้แล้วก็เอานี่ออกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาดูว่า EHP มันกลายเป็นเท่าไหร่แล้ว EHP ของ Animate Guardian ก็จะกลายเป็น 1,450,000 สำหรับ Animate Guardian นะ 1,450,000 นะครับเยอะโคตรมันก็เลยถูกตายยากนั่นเองแล้วผมก็จะสอนวิธีคำนวณด้วยนะครับเราเอาเลือด Animate Guardian ตั้งก่อน 60,000 นะครับแล้วก็เอา 20% มาคูณ 20% มาคูณ 60,000 ได้เท่าไหร่ครับ 12,000 Guardian ของเรามันจะโดนดาเมจ 12,000 โดนดาเมจ 12,000 ต่อวินะที่เป็นดาเมจ Chaos 12,000 พอมินเนี่ยนมันโดนดาเมจต่อวิ 12,000 แล้วเราก็เอาไปลบกับอีก 75% นะครับของต้านธาตุ Chaos ที่เราทำได้ไปลบ 75% ดาเมจที่มันโดนก็คือ 3,000 ต่อวินะครับรีเลือดแค่นี้มันไม่พอใช่ไหมล่ะแต่ข้อดีของไอเสื้อล่าสุด Doppelganger นะครับก็คือลดดาเมจความเสียหาย Chaos ที่เราได้รับอีก 40% เราก็เอาส่วนของ 3,000 ลบอีก 40% ก็คือ 1,800 นะครับ 1,800 เท่านั้นถือว่าดีโคตรๆนะครับ Animate Guardian ของเราเนี่ยมันจะเสียเลือด 1,800 ต่อวินะครับแล้วเรารีเลือดตรงเนี้ยโดยที่ไม่ต้องไปสนว่าโดนตีแล้วมันจะรีเลือดเพิ่มอีก 10% อะไรเงี้ยในส่วนตรงนั้นมันต้องโดนตีใช่ไหมครับแต่ปัญหาที่หลายๆคนเจอนี่ก็คือ Guardian ของเราไปตีแล้วมันเลือดลดนั่นเองใช่ไหมที่ทุกคนเจอกันคราวนี้ผมก็แก้ได้แบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็คือใส่เสื้อ Doppelganger จบเลยจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของโจมตีโดนนะครับอย่าลืมมาดูด้วยถ้าอันนี้นะ accuracy เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าทำไมตีไปแล้วมันตายยากจังวะเราอย่างแรกเลยเรามาดูตรงนี้ก่อนว่าเราแม่นพอหรือเปล่าAnimate Guardian ของเรามันแม่นไม่พอมันก็จะตีไม่โดนดาเมจมันก็ไม่มีจะเป็นประมาณนั้นแล้วเราก็มาดูในส่วนของ Animate Guardian Weapon ไอตัวดาบของเราตีโดน 100% โอกาสคิดคอน95.03% อันนี้เยอะมากเลยนะโอกาสคิดคอน 805% นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวคูณคิดคอนนั่นก็คือ 5.71 นะครับโคตรดีจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ EHP 200,000 กว่าอันนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่ามันตายแล้วมันก็เสกมาได้ใหม่เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็ไอรีเลือดตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปสนมันนะครับเพราะว่าเวลามันตีเนี่ยมันได้แบบรีเลือดเพิ่มอยู่แล้วนะครับไอส่วนตรงนี้เราไม่ต้องไปสนมันก็ได้มันโดนดาเมจมันก็สามารถตีแล้วฟื้นเลือดได้จากตรงส่วนนี้อยู่แล้วนะครับดาเมจมันเยอะอยู่แล้วไงตีทีนึงก็ณปัจจุบันนี้มันเล่นได้หลากหลายมากๆนะครับของ Animate Guardian Weapon เนี่ยมันเล่นได้เยอะมากๆเล่นได้ง่ายกว่าแต่ก่อนที่ผมเคยเล่นเยอะมากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการดู PUB สอนทุกอย่างเลยนะอันเนี้ยปัจจุบันนี้ผมอัพมาได้ถึง631ล้านความจริงแล้วมันอัพได้อีกนะแต่ว่ามันอัพได้ไปถึงแบบ700ล้านแหละตีไปกลมๆอัพได้ไปถึง700ล้านแต่ว่าผมไม่ทำเพราะว่าความถึกของเรามันลดลงมันไม่เวิร์กนั่นเองนะครับเอาง่ายมันไม่ค่อยคุ้มกับการที่เราต้องมาลงดาเมจเยอะๆอะไรอย่างนี้มันยังไม่คุ้มซะมากกว่าในส่วนของ PUB ก็หมดไปจบไปเซต Animate Guardian ก็บอกไปหมดแล้วนะครับว่ามีอันไหนที่มันใส่ได้บ้างนะครับการคราฟก็บอกไปแล้วคอนเทนต์สำหรับบิลนี้ที่สามารถฟาร์มได้ก็คือทุกคอนเทนต์ครับบิลนี้สามารถฟาร์มได้ทุกคอนเทนต์จริงๆตั้งแต่มีตัว Mercenary มาแล้วก็เอาแหวนหนอนมาใส่ให้ Mercenary เนี่ยเราสามารถฟาร์มได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ข้อเสียของบิลนี้ผมจะบอกให้เลยนะข้อเสียของมันก็คือถ้าตัว AG เราตายในแมปนั้นเราต้องทิ้ง
เลยครับเพราะว่าพอแมปนั้น AG เราตายแล้วเราไม่สามารถเสก AG ในแมปนั้นได้แล้วนะเราต้องเปลี่ยนแมปแล้วเสก AG ตัวใหม่ขึ้นมานะครับของไม่หายแล้วนะครับ AG ตายของไม่ตกแล้วอันเนี้ยเขาก็อัพมาใหม่ถือว่าโคตรดีเลยนะครับบิลนี้คือ Walking Simulator ในการเล่นทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมากนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีสมาชิกกันแล้วนะสามารถสมัครสมาชิกเมมเบอร์ได้นะครับลีกหน้าเจอกันแน่นอนนะครับสำหรับบิลนี้แล้วก็ปัจจุบันนี้ผมก็ยังเล่นอยู่สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนขอบคุณมากครับ